ผมจ่าสิบตรียอดชายนี่ใครพูดครับสัญญาณวิทยุที่มาจากอดีตนี่เรากับจ่ายอดชายอยู่คนละเวลาจริงๆเหรอเนี่ยตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับหมดคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้ความจริงการติดต่อกันระหว่างเรามันไม่น่าเกิดขึ้นเลยพบกับซีรีส์แห่งปี 23 สัญญาณ 20 มกราคมนี้ดูฟรีได้ทางแอปเว็บและกล่อง True ID TV ดูเลย